มาถึงสนามบินปักกิ่งแล้วจ้าแต่ว่าเรามายืนกดดันพนักงานอยู่เนี่ยวุ่นวายมากตอนนี้บริหารจัดการสู้บ้านเราไม่ได้เลยห้องน้ำในเครื่องบินจีนตายเครื่องสั่นเยอะมากเลยอ่ะมาจ้าเริ่มคิดกันเพื่อนก็เดี๋ยววันนี้จะเป็นวันที่โมจะเดินทางกลับไทยเนาะปกติกลับทุก3เดือนแล้วคือของคือเยอะมากเนี่ยกระเป๋ามี 4-5 ใบไม่รวมที่สะพายอีกธีมของคลิปวันนี้นะจะเดินทางแบบประหยัดสุดๆโดยการบินของโมครั้งนี้ก็คือจะเดินทางโดยรถไฟฟ้าเนาะไม่ใช้แท็กซี่แล้วก็จะบินไปต่อเครื่องที่ปักกิ่งโดยสายการบินจีนเดี๋ยวโมจะทำรีวิวทั้งหมดทั้งมวลเลยว่าตั้งแต่ก้าวเท้าออกจากบ้านที่ญี่ปุ่นไปถึงบ้านที่ไทยเนี่ยหมดตังค์ไปกับเท่าไหร่เนาะก็เดี๋ยวตอนนี้โมเราเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วเพราะว่ามันใกล้จะถึงเวลาเดินทางแล้วเราจะไปกันที่สนามบินฮาเนดะแล้วก็ตอนนี้โมก็ต้องเตรียมปิดวาล์วน้ำก่อนเพราะว่ากลัวจะมีปัญหาอีก อ่ะก็พร้อมแล้วจ้า11 โมงแล้วเนี่ยได้เวลาออกเดินทางเราจะเผื่อเวลาไปประมาณ3 ชั่วโมงเนาะเพราะว่าเผื่อตรงสนามบินคนมันเยอะไปกันเลยจ้าตอนนี้คืออ่อมมากจ้าเพิ่งเดินออกมาจากบ้านได้ประมาณ10 นาทีเพื่อจะไปที่สถานีรถไฟเนาะนี่คือกระเป๋าของดิฉันช่วยกันลากแล้วไม่รวมที่สะพายบนบ่าอีกนะแล้วก็ที่คล้องแขนนี่อีก OMG มากเลยอ่ะตอนแรกอ่ะเราอยากจะใช้แท็กซี่เพื่อนเดินทางไปที่สนามบินเลยแต่ว่าอะไรประหยัดได้ก็อยากประหยัดอ่ะเพราะว่าตอนที่โมเดินทางมาที่ญี่ปุ่นใหม่ๆอ่ะโมเสียค่าแท็กซี่ไป 10,000 บาทนะเพื่อนตอนนั้นน่ะคือคิดเหมือนกันว่าอยากประหยัดเนาะจองตั๋วเครื่องบินแล้วสุดท้ายมันมาลงตอนประมาณเกือบเที่ยงคืนน่ะรถไฟฟ้าเขาก็ไม่มีแล้วไงไม่วิ่งแล้วคือแท็กซี่ตอนคืนน่ะมันต้องเสียเพิ่มอีก 30%ตอนนี้ที่พูดไปพูดหยุดนี่คือแบบเหนื่อยเพื่อนหายใจไม่ทันน่ะเดี๋ยวตอนนี้มาเติมตังค์ก่อนเพราะคิดว่าเดินทางไปแอร์พอร์ตมันไม่น่าจะพอนะเติมไปอีกนิดนึงสัก 2,000นั่งก่อนเลยมาแล้วตอนนี้เราก็มาถึงทางปราบเซียนนะคะแม่บันได4 ยกกับเพื่อนแล้วกระเป๋าเดินทางไปมาเริ่มขนาดนี้สู้เขาหนักเลยค่ะแล้วคือลิฟท์ที่ญี่ปุ่นนะโมหาไม่เคยเจอเลยอ่ะก็คืออีกใบนั้นเป็นแบบเป็นแล็ปท็อปประมาณ3 อันได้ไม่กล้าปล่อยไว้กลัวหายต้องแบบตายเถอะคือแบกกระเป๋าขึ้นมาจากบันได4 ชั้นโคตรเหนื่อยเลยอะจาก5 องศาญี่ปุ่นตอนนี้คือเหงื่อแตกแล้วจ้ารถไฟมาแล้วปกติเวลาเราเดินทางไปที่สนามบินน่ะหรือว่าเดินทางจากสนามบินน่ะไปที่ใจกลางโตเกียวอ่ะวิธีที่ถูกที่สุดเนาะที่โมใช้อ่ะสำหรับสนามบินฮาเนดะมันจะชื่อสายรถไฟว่าไคคุไลน์แต่ว่าถ้าสำหรับสนามบินนาริตะจะชื่อว่าสกายไลเนอร์ไลน์อันนี้จะเป็นแบบที่ถูกประหยัดสุดๆแล้วนะเพื่อนก็คือเดินทางโดยรถไฟนอกจากนี้ก็จะมีวิธีที่สะดวกสบายมากขึ้นเช่นรถบัสเนี่ยบัสจากสนามบินเนาะแล้วก็ไปลงตามจุดต่างๆใหญ่ๆในโตเกียวเช่นอูเอโนะสกายทรีนอกจากรถบัสก็จะมีพวกแท็กซี่เนาะก็จะแพงขึ้นมาหน่อยแต่ก็สำหรับพวกครอบครัวมาเที่ยวเป็นครอบครัวมีลูกเล็กเด็กๆมีคนแก่เนี่ยจะแพงแต่ว่าคุ้มค่าอาจจะเป็นสำหรับคนรวยขึ้นมานิดนึงแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นแบบเช่ารถส่วนตัวพร้อมคนขับเนาะอันนี้ก็คือวิธีคนรวยเลยจ้าตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินฮาเนดะแล้วจ้าตอนนี้ก็คือกำลังลุ้นอยู่ว่าไอ้ขดๆตรงเนี้ยมันจะอีกนานไหมต้องใช้เวลาแค่ไหนไม่งั้นคือต้องวิ่งหันจุกตูดแน่เลยอะเอาจริงๆบอกว่าคนจีนมาน้อยอันนี้คือน้อยแล้วใช่ไหมเนี่ยขดประมาณกี่แถววะเนี่ยเกือบ10 แถวได้เลยอะสงสัยอันนี้ก็คงน้อยละมั้งปกติน่าจะล้นสนามบินอะ ก็ครั้งเนี่ยที่โมมาเนาะจ่ายไปทั้งหมดเดินทางนะตั้งแต่บ้านมาในโตเกียวเนาะมาถึงสนามบินฮาเนดะ
จ่ายไปเท่าไหร่อะ599 เยน120 บาทถูกมากโอ้โคตรประทับใจอ่ะวิธีนี้นี่เจ๋งมากถูกดีเนาะคุ้มค่าแล้วก็ส่วนค่าตั๋วโมซื้อตั๋วของแอร์ไชน่านะก็เป็นฟูลสวิตเพื่อนไม่รู้ว่าจะมีข้าวเสิร์ฟข้างบนหรือเปล่าแต่ว่าค่าตั๋วมันก็จะตกอยู่ที่ไปกับ 11,000 บาทถ้าเป็นหน้าร้อนอ่ะว่าที่ไม่ใช่ไฮซีซั่นของญี่ปุ่นนะปกติค่าตั๋วถูกสุดมันจะประมาณ 6,000 บาทนะที่เท่าที่โมเคยหาได้อะแต่อันนี้มันคือโมกลับช่วงเดือนต้นมีนาไงวันนี้วันที่4อาจจะแพงหน่อยตอนนี้เราอยู่หน้าเคาน์เตอร์เช็คอินแล้วนะแล้วก็พนักงานถามได้ว่าจะอัปเกรดเป็น Business Class ไหมแล้วก็ค่าอัปเกรด Business Class นะจ๊ะตกอยู่ที่คนละ 80,000 เยนเพื่อนมันคิดว่าโมจะมีตังค์ไหมไม่มีตังค์ฮาเนดะสนามบินดีอ่ะมีเก้าอี้ให้เอนขาแบบนั้นด้วยอ่ะก็มีร้านอาหารคือคักมากเลยช่วงที่แบบเหมือนคล้ายๆฟู้ดคอร์ทที่เขานั่งกินกันเยอะๆเพื่อนอันนี้คือครั้งแรกของโมที่เคยมาฮาเนดะนะปกติอะลงนาริตะตลอดเลยอะดีอะชอบสะอาดแล้วก็แบบคนไม่เยอะมากด้วยอะนี่จะเล่าเรื่องให้ฟังว่าตะกี้เกือบมีเรื่องละจ้าเกือบไม่ได้ขึ้นเครื่องเนาะเพราะว่าโม่จองตั๋วเครื่องบินจากtrip.com เนาะไม่ได้จองจากสายการบินโดยตรงแล้วก็มันจะต่อเครื่องที่ปักกิ่งก็คือบินจากญี่ปุ่นมาต่อเครื่องที่ปักกิ่งแล้วก็จากปักกิ่งไปที่กรุงเทพนี้แล้วชื่อโม่มันไม่ปรากฏในระบบเนาะตั๋วเครื่องบินของตอนที่จะเดินทางจากปักกิ่งมาไทยอย่างเงี้ยเกือบไม่ได้กลับบ้านละจ้าก็นั่งกันรอนานมากแต่คือพนักงานที่เนี่ยพนักงานคนญี่ปุ่นเนาะคือ4 คนเขามาลุมมาตุ้มมาช่วยกันอะน่ารักมากแล้วเขาก็แบบกลัวเราจะตกเครื่องไม่ทันเงี้ยเขาก็อาสาเดินนำให้เราแบบเข้าช่องทางสำหรับลูกบินลูกเรืออย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรแอร์โฮสเตสเป็นช่องทางพิเศษเนี่ยน่ารักมากในที่สุดก็เลยมาทันจนได้นะจ๊ะไม่ตกเครื่องแต่ว่าเดี๋ยวตั๋วฝั่งที่จะบินจากปักกิ่งไปไทยก็ยังไม่ได้มานะเพื่อนเดี๋ยวต้องไปหาสตาฟที่สนามบินปักกิ่งอีกทีนึงเนาะว่ามันจะได้ไหม แต่พนักงานเขาสัญญาว่าได้เธอไม่ต้องกลัวอย่างนี้ไม่กลัวก็ไม่กลัวงั้นเรามาลองดูกันตอนนี้ก็คือเนี่ยเขาเริ่มขึ้นเครื่องกันเรียบร้อยละเป็นการเดินทางที่เหนื่อยมากเลยเพื่อนนี่ขนาดโม่เผื่อเวลาไว้3 ชั่วโมงเต็มเนาะก็คือเนี่ยมาถึงเท้ามาจะหลดตรงเกตเนี่ยเริ่มขึ้นเครื่องกันพอดีจ้าชอบที่ตรงหน้าเกตมีตู้ขนมให้ด้วยนี่ส่วนด้านนี้ก็เป็นตู้น้ำดื่มแล้วราคาไม่ได้ฟันมากนะ140 160 เยนก็ประมาณ20 กว่าบาทอะขนมนี้ก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ย40 บาทไม่เกิน40-30 บาทเลิศมากค่ะคุณน้องตลกมากตอนแรกก็คือนึกว่ามันไม่มีทีวีเป็นของตัวเองใช่มันไม่มีทีวีเป็นของตัวเองแต่กลับกลายเป็นว่ามันมีทีวีเนี่ยเพื่อนเหมือนเป็นทีวีส่วนรวมแต่ว่ามีเป็นเครื่องเล็กหลายๆเครื่องแทนเนาะตะกี้มันเพิ่งออกมาจากเครื่องตรงเพดานของเครื่องบินนะก็น่ารักดีนะฉันไม่ว่าอะไรก็ได้ถึงแม้ว่าจะเป็นฟูลเซอร์วิสก็เถอะอย่างนี้แต่เห็นอย่างนี้ก็คือมีสิ่งที่โมไม่ค่อยชอบอย่างหนึ่งนะเพื่อนถึงแม้ว่าเครื่องจะใหม่เครื่องจะแอร์เย็นแอร์พูดภาษาอังกฤษเก่งเนาะแต่ว่าเบาะมันบางเฉียบมากเลยแล้วนุ่นรู้สึกว่าเหมือนเขาเรียกอะไรฝ้ายหรือฟูกข้างในเนื้อเบาะไอตัวเนี้ยมันบางเขายัดมาไม่ค่อยดีแล้วเหมือนคนข้างหลังโบคือเขาเอาของจากไอตรงเนี้ยตรงเนี้ยเก้าอี้ข้างหลังเนี่ยที่เบาะโม่บ่อยมากแล้วคือมันเหมือนแบบเราโดนรบกวนตลอดเวลาเราโดนแบบกระจุกกระจิกเหมือนมีคนมาสะกิดมีคนมากระแทกตลอดเวลาเนี่ยก็แอบแบบรู้สึกว่าคงจะไม่ได้พักดีละมั้งอะไรอย่างนี้และอีกอย่างหนึ่งก่อนหน้านี้คือมีหลายครั้งมากเลยที่จะมีข่าวเกี่ยวกับเครื่องบินไปที่จีนหรือว่าบินออกมาจากจีนเนี่ยของผู้โดยสารหายบ่อยมากเนาะก็โมก็เลยนี่จ้าเตรียมตัวมาไว้อย่างนี้ที่กระเป๋าแฮนด์แบ็คของโมก็จะเอารองเท้าซุกเข้าไปที่ห่วงที่แขวนกระเป๋าตลอดเวลาเลยเพื่อนเพราะว่ากลัวเนาะเผื่อบางทีเราแบบเคิมอะไรอย่างเงี้ยอันตรายเดี๋ยวเงินหายแล้วก็ส่วนของที่เอาไว้ข้างบนเหนือหัวเราเนาะก็มี MacBook 3 เครื่องเพราะว่าโมตอนแรกโมตัดสินใจเอาที่ปิดตามาแต่ว่าตอนเนี้ยก็คงคิดว่าฟังจากข่าวมาโมคงไม่ปิดตาเนาะอาจจะต้องคอยระวังนิดนึงอย่างนี้และแล้วก็ปรากฏว่า
ค่ะมีอาหารมาเสิร์ฟด้วยดีใจมากอันนี้ก็คือมีเป็นขนมปังกับเนยเนาะแล้วก็คล้ายๆเป็นสลัดว่าแต่ว่าเขาแช่เย็นมาเพื่อนหน้าตามันจะประมาณนี้อุ้ยน่ากินนะรสอะไรอ่ะรสอะไรอ่ะรสอะไรอ่ะรสวานิลาอุ้ยอันนี้คือดีงามมากเลยอ่ะถ้าเครื่องไปกับ11,000นี่แบบแจ๋วแหววนะถึงแม้ว่าคนข้างหลังจะกระแทกเบาะฉันตลอดเวลาก็ไม่เป็นไรแล้วก็อันนี้จ้าโมสั่งเป็นเนื้อมาเนาะนี่หน้าตาน่ากินมากเลยละให้เยอะด้วยนะเพื่อนให้ไข่มาครึ่งฟองหอมมากแอร์ไชน่าประทับใจเรื่องข้าวนี่แหละดีอ่ะชอบให้เนื้อเยอะจังเลยอ่ะไปแล้วอร่อยอยู่นะนึกว่าข้าวจีนจะไม่อร่อยแล้วความจริงใช้ได้เลยนะเพื่อนมันเป็นเหมือนแบบเนื้อสไลด์อ่ะแล้วเขาเอาไปผัดอะไรไม่รู้ที่มันเดี่ยวๆเนาะมันก็จะแบบหอมๆแล้วกลิ่นมันจะแบบไม่ได้แรงมากเนี่ยได้นี่ให้ดูใกล้ๆนี่มีไข่อยู่ตรงนี้ด้วยจ้าหน้าตามันแบบดูเหมือนสลัดเนาะแล้วก็มีกุ้งให้2 ตัวอันนี้ก็อร่อยเย็นๆชื่นใจข้างในอ่ะเป็นแบบรวมธัญพืชอ่ะมีข้าวโพดมีแครอทมีถั่วหลากหลายสีเนาะความจริงเนี่ยโมก็ห่อข้าวมาจากบ้านนะเพื่อนเพราะว่าครอบครัวไม่มีเวลาซื้ออาหารแบบมาถึงสนามบินแล้วมันสายอ่ะเนี่ยห่อปลาพริกไทยดำมาเตรียมมาตั้งแต่เช้าดูเดี๋ยวเอามากินกับอันนี้พอดีแหละอุ๊ยตายเครื่องสั่นเยอะมากเลยอ่ะกลัวแม้เพื่อนเวลาเจอ turbulence อย่างเงี้ยหลายๆคนอาจจะกลัวเนาะแต่ว่าเมื่อว่ามันสนุกดีอะมันเหมือนเล่นเครื่องเล่นแต่ว่าตอนนี้ก็คือกินต่อยังไม่ค่อยได้เพราะว่าโต๊ะมันสั่นโอเคดีขึ้นละนี่จ้าปลาชิ้นใหญ่มากคือด้วยความที่เรากลับไทยทีอะเรากลับเป็นเดือนเนาะเราก็เลยต้องละลายน้ำแข็งในตู้เย็นก็เลยต้องเคลียร์อาหารในตู้ปลานี่ก็คือเป็นแบบอย่างสุดท้ายมีปลา8 ตัวในตู้ก็เลยเอามาผัดทำกินซะเลยขาดมากเลยอ่ะตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินปักกิ่งแล้วจ้าแต่ว่าเรามายืนกดดันพนักงานอยู่เพื่อนคือนั่นแหละอย่างที่บอกไปว่าตั๋วขาจากปักกิ่งไปไทยอ่ะมันมีปัญหาออกตั๋วไม่ได้คือนี่คือครั้งแรกที่มีปัญหาปกติมุกก็ซื้อกับทริปนะก็เดินทางได้ไม่เคยมีปัญหานี่คือครั้งแรกที่เกิดขึ้นเนาะแล้วก็รู้สึกว่าแบบแอบลนนิดนึงอ่ะเพราะว่าอีกประมาณ40 นาทีมันต้องขึ้นเครื่องแล้วตอนนี้ก็คือยังไม่มีวี่แววอะไรเลยอ่ะจะได้กลับบ้านวะเนี่ยแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็คือแบบว่าหน้าขมักเขม้นหน้าล้นมากแล้วก็คือทางเคาน์เตอร์เนี่ยมีอยู่แค่คนเดียวเป็นงงมากแล้วสนามบินปักกิ่งคือสนามบินตั้งใหญ่แล้วคือเจ้าหน้าที่ที่แบบจะให้ความช่วยเหลือได้อะคือไม่ค่อยมีเลยเนี่ยตอนนี้คือ20 ทุ่มแล้วอะคือยังไงอะนอกเวลาราชการแล้วคือกลับกันหมดนี้หรองงเนี่ยจะให้ดูคือเนี่ยมีแค่คนเดียวเลยจริงๆนั่งหน้าเครียดหน้าดำหน้าแดงอยู่ตรงนี้เราจะให้ดูบรรยากาศภายในสนามบินคร่าวๆนะจ๊ะอันนี้โมอยู่ชั้น2ข้างล่างเนี่ยก็คือเป็นพวกช็อปแบรนด์เนมต่างๆเนาะไม่น่าเชื่อเพื่อนว่านี่คือสนามบินปักกิ่งอะคนไม่มีเดินอยู่เลยอะเนี่ยอันนี้คือเขาก็จะเปิดทางลัดให้พิเศษแล้วเพื่อนเพราะว่ากลัวเราตกเครื่องกันเนาะวุ่นวายกันมากอะตอนเนี้ยthank you ถึงเขาจะชงชางนะแต่ว่าก็ยังให้ความช่วยเหลือเนาะแล้วดูคนข้างในทั้ง2 ด้านเลยอะมันจะทันไหมเนี่ยตอนนี้คือเจ้าหน้าที่กวักจะให้ไปทางนี้แทนBangkok Bangkok คือเขาจะมาช่วยนำทางให้เราไปได้เร็วขึ้นก็ยังดีเนาะนู่น
นี่วุ่นวายมากตอนนี้งงอะเขาให้มาต่อแถวตรงนี้ คือมันก็ไม่ได้เร็วกว่าเดิมเท่าไหร่นะเพื่อนดูดิเอ้ยตายตอนนี้คือต้องวิ่งแล้วเพื่อน23ทางด้านนี้เหลือเวลาอีกแค่เท่าไหร่อ่ะ20 นาทีอ่ะจะต้องเขาจะเรียกให้ขึ้นเครื่องแล้วโมอ่ะยังไม่เห็นวี่แววเลยอ่ะตะกี้คือดูเหมือนจะมีประโยชน์นะพนักงานแต่คือไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะตายละคือเหมือนแบบว่าให้เราเดินอ้อมเสาเพื่อมาต่อคิวอีกแถวหนึ่งแทนขอโทษนะเพื่อนกล้องมันอาจจะสั่นไปนิดนึงคือรีบจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ยคือทุกอย่างศูนย์รวมแห่งความวุ่นวายมากสนามบินปักกิ่งจีนสนามบินอาจจะดูสวยดูดีดูสวยนะแต่ว่าบริหารจัดการสู้บ้านเราไม่ได้เลยอ่ะตอนนี้วิ่งไม่ไหวเหนื่อยสนามบินแบบวุ่นวายมากไม่มีความเป็นระบบเลยเพื่อนแล้วคือพนักงานอ่ะเหมือนเขาก็โมโหไงเพราะว่าคนเยอะมากแล้วเขาก็จี้ตากใส่เราอย่างเงี้ยเหมือนตอนที่เขามาสแกนร่างกายเราอ่ะเขาก็จะไม่บอกให้เรามาขยับมาตรงนี้หรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะผลักเราแรงๆเอาอ่ะแกพูดดีๆก็ได้ไหมอ่ะในนั้นแหละในความที่ดูอาจจะแบบเจอแต่สิ่งอะไรก็ไม่รู้เนาะข้างๆจ้าเป็นคนญี่ปุ่นเป็นคุณลุงญี่ปุ่นเขาแบบเป็นช่างถ่ายภาพเขากำลังจะเดินทางไปออสเตรเลียแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยให้เราอะแซงหน้าเขาไปได้เลยเพราะว่าเขายังมีเวลาเหลืออีกเยอะอย่างเงี้ยคือน่ารักมากแล้วก็นอกจากให้เราแซงแล้วอะก็ให้อีกประมาณแบบ10 คนแซงเลยนะเพื่อนโอ้โหความมีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์นี้แบบมันมีเยอะจริงๆเนาะในคนญี่ปุ่นเนี่ยนี่คนนี้ก็คือคนที่อยู่ทางด้านหน้าโมจะขึ้นเครื่องไปกรุงเทพเหมือนกันคือตะกี้ก็เหมือนตรวจของแล้วเขาอะถือมือถือคนที่ใส่เสื้อสีชมพูข้างหน้าโมนี่นะถือมือถือติดมือไปด้วยจ้าเขาเครื่องสแกนไม่ได้แล้วก็มาฝากโทรศัพท์ของแกไว้ในถาดที่มีพวกกระเป๋าตังค์กล้องโทรศัพท์ของโมอย่างเงี้ยแล้วก็ทำหน้าน่าสงสารนี่เพื่อนแล้วก็เป็นผู้หญิงด้วยเราก็เลยแบบอะให้ก็ได้แต่ว่าความจริงอะไรอย่างเงี้ยก็แอบเสี่ยงอยู่นะเกิดเป็นมิจฉาชีพเพราะว่าเขาอะได้สแกนเข้าเครื่องตรวจเข้าเครื่องสแกนก่อนหน้าโมเนาะแล้วก็โทรศัพท์ที่เขาวางไว้อะมันโคตรจะใกล้กระเป๋าตังค์โมไงความจริงอย่างนี้ถ้าเป็นครั้งหน้านะอย่าหาทำดีกว่าเพราะว่าเสี่ยงมากเดี๋ยวเงินหายเนาะอันนี้เราโชคดีเจอคนดีก็ดีไปเนี่ยเขามากับเพื่อนเนี่ยป่วงพอๆกันจ้า วิ่งตามกันไปถึงแล้วจ้าวิ่งเข้ามาทันละป่วงกันไปนี่ Yeah, this way. ตอนนี้คืออากาศน่าจะหนาวน่าดูอ่ะ0 องศานะมาดูข้างนอกนี่จ้าหิมะตกเพื่อนเนี่ยตรงเนี้ยกระจกของเครื่องบินอ่ะเป็นน้ำแข็งเลยอ่ะว้าวฟิลโซกูดอ่ะแล้วข้างในนี้ก็คือสภาพห้องน้ำในเครื่องบินจีนจ้าของฟูลเซอร์วิสเนาะมันก็ห้องเล็กๆแต่มันสะอาดอยู่นะเพื่อนนะก๊อกล้างมือมีน้ำอุ่นน้ำเย็นให้กระจกกระแจกไซส์เล็กๆก็โอเคอยู่สะอาดใช้งานได้แล้วก็กลิ่นไม่แรงมากนะเขายังชั่วเนาะปกติเครื่องบินบางลำอย่างเงี้ยห้องน้ำมันคือแบบทิชชู่เกลื่อนมากใช้ไม่ได้เลยอะแต่นี้ก็คือแบบได้อยู่นะเนาะมีทิชชู่ให้2 ด้านนะด้านนี้กับด้านนี้แล้วก็มีอะไรอะที่นั่งกันเปื้อนด้วยของชักโครกอะมีอยู่นะเพื่อนนะมีเยอะมากด้วยอะแล้วก็อันนี้ก็คืออะไรไม่รู้เหมือนเป็นเจลเหรอแฮนด์วอชสบู่ทำไมใส่แก้วอย่างเงี้ยน่ารักเชียว
ว่าทำไมอยากมาบินแบบประหยัดแล้วทำไมมาจองแบบ full service ล่ะคำตอบก็คือมันถูกที่สุดแล้วเพื่อนถูกที่สุดเท่าที่มีแล้วอ่ะเนาะก็เลยต้องเป็น full service แล้วคือราคาเนี่ยมันแค่ 11,000 ไปกลับอ่ะถือว่าดีมากเลยนะนี้โมมาถอดกางเกงที่เทคออกชั้นหนึ่งเพราะว่าร้อนในเครื่องอ่ะ ดีหน้าตาอาหารมื้อเย็นมาแล้วจ้ามีเป็นอะไรเนี่ยเป็นผัดผักแล้วก็มีผลไม้น่าจะเป็นแคนตาลูปแล้วก็ได้ขนมปังก้อนหนึ่งมาพร้อมเนื้อเนยแล้วก็อันนี้โมขอมาเขาให้เลือกเนาะว่าจะเป็นไก่หรือว่าเป็นเนื้อโมเลือกไก่มาได้อยู่นะได้อยู่นะตอนแรกอะพี่แมนอะเขาเลือกของหมูมาเพื่อนแต่คือมันเป็นวิญญาณหมูมากเลยได้หมูมาประมาณ2 ก้อนนะกินไม่ได้ก็เลยขอเปลี่ยนกับพี่แอร์เป็นคนไทยใจดีให้เปลี่ยนด้วยนะโอ้ยใจดีมากอะแบบว่าขอเปลี่ยนได้ไหมคะพี่พอดีแบบกินไม่ได้แล้วพี่เขาก็ได้ครับนี่ลดเราจะมาชิมข้าวร้อนๆกับไก่ผัดกันนะจ๊ะร้อนมากจริงเลยนะจริงๆคือจับตรงตูดไม่ได้เลยช้อนและส้อมในตัวนะจ๊ะพร้อมกับมีด คือเครื่องเนี่ยเพื่อนถึงมันจะเป็นเครื่องบินเก่าแต่มันดีนะอาหารที่เสิร์ฟมาคือดีทุกครั้งในความรู้สึกโมนะแล้วก็มีทีวีให้ด้วยเนี่ยหนังใหม่ก็มีนะอย่างเช่น Fantastic Four อย่างเงี้ยเขาไม่ได้มาเล่นๆนะที่จีนเนี่ยเป็นไก่ผัดใส่ถั่วลัดเตาแล้วก็มีแครอทกับเห็ดมาให้นิดนึงโอเคเลยข้าวร้อนๆอุ้ยเป็นมันนิ่มอยู่นะผักอะไรวันนี้ไม่รู้จักเลยเขียวๆหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็มีแครอทแล้วก็ใส่ถั่วอร่อยอันนี้ดีเพราะว่าอารมณ์มันคล้ายๆสลัดฟินมากคือดูทีวีบนเครื่องไปด้วยแล้วก็ได้กินกับข้าวบนเครื่องไปด้วยก่อนหน้านี้ก็คือไม่มีเลยทั้งทีวีแล้วก็ข้าวแต่เป็นฟูลเซอร์วิสเหมือนกันตอนนี้ก็มาถึงที่ไทยแล้วจ้าโอ้นั่งกันตูดช่ำตูดแฉะไปหมดเพื่อนหลังจากที่แอร์แจกข้าวให้โมกินเนาะก็กินไปแล้วสักพักก็คือตาปิดเลยง่วงมากลืมตาอีกทีนึงถึงแล้วก็ดีใจอ่ะตอนนี้เราก็มานั่งรอคุณพี่แก๊ปที่ฟู้ดคอร์ทสุวรรณภูมินะจ๊ะร้านอาหารยังเปิดทุกร้านอยู่เลยเพื่อนดีงามมากเลยอ่ะตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยโอ้1:40แล้วนะทุกร้านยังเปิดอยู่เลยก็ตอนแรกที่โมบอกว่าโมจะใช้แท็กซี่เดินทางใช่ไหมปกติอ่ะก็คือทุกครั้งที่ผ่านมาใช้แท็กซี่มาตลอดนะค่าเดินทางมันก็จะตกอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ700กลางๆแต่ว่าหลายๆครั้งที่ผ่านมาประสบการณ์ในการใช้แท็กซี่มันไม่ค่อยดีเลยอย่างครั้งล่าสุดอ่ะคุณพี่แท็กซี่จะให้น้องเหมาแท็กซี่เลยจ้าคือถามอย่างเดียวเลยว่าจะเหมาไหมแท็กซี่อ่ะจะกดมิเตอร์ไหมมันต้องกดไหมอย่างเงี้ยแล้วโมก็แบบฉันไม่ใช่ฝรั่งนะจะเอาจริงหรองี้แล้วคุณพี่แกก็หน้าบึ้งตลอดทางเลยแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือกระเป๋าเดินทางเนี่ยคิดทุกใบเลยนะคิดเงินค่ากระเป๋าเดินทางเพิ่มเนี่ยก็รู้แหละว่าโดนโกงแต่ไม่อยากมีปัญหาเนาะมายังโอเคตอนนี้คุณพี่แก๊ปก็มาละครั้งนี้ก็เลยเปลี่ยนวิธีดูบ้างเนาะเผื่อจะรู้สึกแบบมันเป็นฟีลลิ่งที่มาเหยียบประเทศบ้านเกิดเราอะเพื่อนก็อยากจะให้มันดีๆหน่อยเนาะกลับบ้านให้มันหายเหนื่อยหน่อยโอเคไปกันเลยจ้าตอนนี้เรามายืนอยู่รอพี่แก๊ปแล้วนะจ๊ะรถเยอะมากแต่ใดๆก็คือน่าจะเป็นแท็กซี่ที่มาเข้าระบบแก๊ปเองอะเพื่อนดูดิทั้งนั้นเลยเนี่ยแท็กซี่สีเหลืองสีเขียวสีชมพูเนี่ย มันอย่างใดหามันวุ่นวายดีเนาะดูดิจอดกันอย่างนี้เลยอะตรงหน้าทางออกนี้เลย คันของเราก็มาถึงสักทีเป็นแท็กซี่จริงๆด้วยที่จะใส่พอเปล่าเต็ม พี่ไหวไหมคะช่วยไหมขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากค่ะได้ขึ้นรถแล้วดีใจจังเลย ชื่นใจอ่ะ แอร์เย็น